Nghe nhé. Hả? Tiện sẽ bà cái lớn nó nhọn nhọn hai đẻng nữa nhọnสบายดีพี่น้องรีบสู้พวกแม่บางคนเวลาประชุมคดีจะทำไมมาลองตีท้ายชิมมือในชแนลบอกชิมบ่าไงนี่คือยังอัดเป็นไอจานđấyก็ยังเมาตามมีสายบางคนตามมีสายเรือกรามเรือกจองhayเรือขณะธรรมชาติบางคนอัดเป็นไอจานได้ไงนี่ยังอัดตอนบานเพิ่มโฮบไอเดียบางคนโดยซาแต่ยังอัดตอนเรือกรามเรือกจองบานให้ไงนี่ยังมาเมื่อกระปื้อหน้าตามสบายต่างออกนี่ป่าเลยมาดองให้บางคนเลยยังมาเมื่อสบายต่างออกนี่เนื้อสกย่อมจะหาสบายแต่เนื้อสกบางคนเดินหาไอ้ยี่บางคนเลยยังมาเมื่อต่างออกนี่ต้องเดินทางวีตรึจานอดไออดจอมบางคนเลยจอมจ้าเลยแซ่บอีกแล้วมันนี่จวดพี่น้องเอ้ยจวดอีละมันนี่โอ้ตามจองจานนะบองโปนเอ้ยจวดพี่น้องเอ้ยเซ็ตตะหอยมันนี่หลายคักพี่น้องเอ้ยเซ็ตตะกปูบาดนี่ตามจานนะบองโปนเอ้ยมืออุดมือบานเจ๊นี่รูชนางใบเจ๊นี่แซ่บนี่พี่น้องเลยอุดมือบองโอนอุดมือว้าวจัดสัตว์ตะกระปือโอ้ยตรงใบตรงทมมาโอ้ยตรงช่วยเนี่ยตรงโอ้ยหมาลายเลยลายเฮ้ยหมาลายเฮ้ยเบิ้งนี่โอ้ตรงบางโปนเลยกระลาเปโตรปล่อยบางโปนห้องเปโตรพี่น้องเลยห้องฟ้าละไงเลยนี่เอียงพี่น้องนี่ปูไปเลยปลาจับกดไอ้เลยบาดนี้จับไปแล้วจับเอาจับประมาไปมองโปด้วยตรงโอ้ยเต๋อโอ้แม่เต๋อจับดึงไม่เจอโอ้ยไปเลยเอาจะได้บ้านี่จับขุดมาได้แล้วโอ้ยหนักจับมาจับมาบางคนเลยตรงเลยแมนนี่ที่แมนจับสู้เลยเหลืออัลตัวละโหดต้องซอยจับไปที่จับโอเคแล้วบอกว่าแล้วเราเบียบจับตรงจะจับเจนะโดยซาเวียละอัลยังจับตรงยังจับจังโอ้ยช่วยด่ากระพายเยอะเอาลูเสร็จกระปือบางคนปือภาษาลาวเขาว่าปูเด้อพี่น้องเลยภาษาไทยก็ว่าปูคือกันว่าไงนี่บ้านอามาไล่มอยจิมวยได้บางคนกับพระเทกดามยังได้อันนี้มันเต๋อแต่เปโตรมันเต๋อดามเป็นจองนะหกสายมาเลยกระปือสดบางคนโลดสรึบเจนปีตะเปียงเราไอ้บางคนอะไรเมียนกับปื้อเมียนตรงเมียนคราเมียนจองนะเป็นกับพาละโม่บางคนปีเนี้ยมาไล่ภาษาลาวเขาบอกมาไล่จวดมึงนี่จวดตีจักรวาลดิจวดพี่น้องแซ่บมันนี่พี่น้องไงตีได้บางคนได้อะไรตักอยู่จะเทินพวกก็ดิตักจวดพี่น้องโอ้ยมาจุกนี่จะทำไมเราตีได้บางคนเลยไงนี่คลายอารมณ์ไงนี่คือยังเมียนคือเคยชาร์มเต้นจิมวยนั่งเพลียกระปือบางคนตะฮบต้องเอาเนี่ยบ่าอะไรยังมาดอลไล่บองโอนอะไรยังมาดอลหายกระปืนโหลดยังสระแต่มาดอลบองโอนเอ้ยไงนี่ฟันปีเนี่ย
บักหมาล่ายเด้อพี่น้องเอ้ยหมาล่ายมาดิสองคนหมาล่ายเด้อมาดิมีกุ้งมีหยังเด้อพี่น้องเอ้ยจวดพี่น้องแซ่บอีกแล้วมาดิ bộ phải hiến một phen mấy เบิ่งกว่าสิสิมึงก่อนเด้อ Phở đấy. bằng con สักสิมึงเด้อกระปืนโลดบองโปนเอ้ยตึกเบิลมาเตะโอ้เจียดนะบองโปนเมื่อเตอRa chụp จวดพี่น้องแซ่บพี่น้องเลยมึงมาเบิ่งนี่นั่นที่เจ้าสบายดีพี่น้องจักรวาลจี quay phim mày nọ แซ่บน้องข่อยเด้อ sẽ nó phải đất nọ จวด chúa เนี่ยเบิ่งผลตีเอ้าล่ะจวดพี่น้อง chặt chúa thì hả โอ้ยนั่งลงกินน้ำกันเออเดี๋ยวสิซกมันเด้อพี่น้องเลยมันยำสโลว์เวียบองบอลโลดกระปืนโลดคลั่งมันได้บองบอลสเรเวียเอาเตอร์มันติมือโอ้ยบองโปนโลดแต่มาดองไงเนี่ยโลดเป็นยังไงบองโปนโอ้ยเต่าว่ะโอ้ยเขาตากูเฮ้ยหาแดงเฮ้ยเสร็จแล้วมันเตะจุกไหนบองโปนเฮ้ยโอ้ยยืนโลดคลั่งไปบองโปนกระปืนเป็นโลดคลั่งมันเต้นโอ้ยตาบองโปนตาđã pin đấy à thì riết mà đâu mới bóc bộ này bài không bữa đó cọ chết mà bọn chuột bàn được pin đấy anh em bắt à pin nè bắt à pông tôi pông không ót khơi mauใส่ซองคนตะหมาละไอ้ป่ะทำหน่อยทำยังไงบ่มะมันเขาเย็นเนอะเนาะจับเลยไปหนัง จ้าอาจารย์เดี๋ยวกินรักกินคนเดียวเนาะอาจารย์ ฮะบักทำหน่อยทำยังไงมาอีกแล้วมันนี่ไปหนังเลยที่อ่ะโป่งตัวโป่งทมสำนางหมดเจยอ่ะเอาแต่ไงอันซีวิมอลเล้าด่ะมาจับหมดเนี่ยเอาเจ็บหมดจับหมดเลยภาษาลาววานนำเจ้าอาจารย์ไงพี่น้องเลยเจ้าอาจารย์ไงแซ่บเลย จวดแล้วพี่น้องโอ้ง่ายเนี่ยอาหมาละแซ่บมาดิจักรวาล เอาพี่น้อง มาบองบนหน่อยมาด่ามันคนเดียวบองบนเลยโอ้กำปืนโลดบองบนกับปืนโลดอาทิริพุ่มเพไอซานเยอะแสะสั่งแม่มันพี่น้อง ผิดได้พี่น้องสุดเสร็จ สกายอยู่กายอยู่เนอะมาเอาเลยมาเป็นยังไงปุ๊บปุ๊บงานเนี้ยฮะเต้นใส่ปากกันเลยเนาะ nhọn nhọn หาแหลงเลย nhọn nhọn bạn cọ không có bạn có dừng chốt vô các bạn chốt ra cô anh này với lỗ tao à chạm với mà vinh thém câu thịtพี่น้อง ôi phải lòng này sẽ ra phải lòng จวดเลยพี่น้อง khá mắc cái anh bỏ khá khéo chọc thông minh mau rồi ฝากให้พี่น้องเฮาเบิ่งคุกคนเด้อพี่น้องเอ้ย แทงมะเขือพี่น้อง
จากไอ้บองโปนยืงมือต้องออกนี่จวดไปหน่อย ใครมันใครมัน ยังแสบคือเก่าเด้อไปหน่อยเลยไปมาปะปะอังกันเนาะแซ่บอะไรแต่ว่าหมาอะไรงั้นnhéงั้นnhé แซ่บน้อง งั้นkhông bôngงั้นnhé bông bông ơi chuột chuộtไปหน่อยอย่าอยู่หน้าคือเก่าเด้อไปหน่อยเลย รสแซ่บแล้วพี่น้อง เราตามสกสายยังธรรมดาบางบนเอ้ยอาเตรียจงแผบทานเรารู้โดยมุ่นบางบนให้ดูหน้าคือเก่าพี่น้องภาษาขแม่เขาว่าเราตามสกสายธรรมดาบางบนกับปืนโหลดอันนี้จดโยมันแข่งแสบแค่หาแดงไหมแสบบ่ สุดแซ่บเลยแล้วเขาอีกเนาะงั้นเหรอ เล่นกัน เอาไม้มายำเขาไม้เอ้ยไม้เอาไม้เอามั้ยมายำหมดก้อนโอ้โอ้เขาจะบอกว่านั่นไหมจวดเต็มดองบางบน đã mình tên đọc nhéปลายังช้อนอ่ะ chết chết mà đọc nhé เจ็ดบางคน ยังแสบคือเก่าเด้อพี่น้องนะ บางคนอัดตูด น้องกุ้งตอยจับมัน เผ็ดem mặnจับมันอีกพี่น้อง เผ็ดจับพี่น้องไหมถ้าเราบางโบด้วยโอ้นี่ฮักฮะ แซ่บแซ่บพี่น้อง จวดเลยโอ้ยังแสบคือเก่ามาบ้างมาไก่บ้างมาไก่บ้างโอ้ยไก่เอาไปอ่ะอ๋อข้างมาเขาเอาบ้างบ้างเขาเอาบ้างบ้างแบบรวมเลยแซ่บพี่น้อง mày hơi man tên không bọn hơi lên lên một bọn นมกับใบนมไม่พร้อมบัดแม่ hơi lấy à mà lại ô tải chẳng xem này chuộtใส่หมดแถมกับน้ำแจ่วให้อีกเนาะจับ hai bông bồn ơiดูสับไตรยืนมันกระชายด้วยบางคนกระชาย rất đẹp nè ส้มด่ากระชายของลองเหรอโอ้โอ้แบบมันรู้ได้ยุบเลยโอ้อะแบบนี้มันปองนะปอง ไม่แก่ แซ่บ
chuột chuột phải không ấy Thì Má, bóng bóng chuột bóng bóng. nè ngon thế này mất đạn đâu tam biệt sai dươngเดี๋ยวอยู่หน้าคือเก่าพี่น้องยังเป็นผู้เป็นคนคือเก่าอีก Cái bự lột lắm hiểu. Ừ. โอ้ยเผ็ดแฉะพี่น้องเลยเขาทำบงๆเลย Có giờ ở kìa. กินซะได้เลยนะ Ừ. ไปเลยนะ เอาเลย Để đây. โอยอัดเท่าเตี้ยตัวไว้เนี่ย Phải là เอ๊ะอาโปงทูดอาโปงถมตัวเรือนมาแต่อาโปงตูดดักเอาหาหายหยังดักมั้ง ใช่เหรอใช่จำเต้าแค่ mà tên mặt này hẳn. เฮ้ยเรามองโปนด้วย Để bóng bóng. มันเฮยเลยเนี่ยแล้วเฮยมันแต้นมองมอง กระปุกโหลดออกเล่นมองมองจงขออีกตาจงขอแค่ Bạn nhắm hay tao tia hay đâu? แต่ช Có อบ tay นะ lái chan. ไปหน่อยให้ขนาดแต่พี่น้องขอข้ามบางไหมเพชรแฉะจั่ว